อุกกาบาตคือวัตถุจากอวกาศที่เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศโลกและตกลงมากระแทกพื้นโลกโดยต้นกำเนิดของอุกกาบาตนั้นส่วนใหญ่มาจากดาวเคราะห์น้อยองค์ประกอบของมันอาจจะเป็นได้ทั้งหินโลหะหรือทั้งสองอย่างรวมกันในสมัยโบราณเหล็กที่เป็นโลหะบริสุทธิ์ที่หายากและยังไม่สามารถสกัดได้เองตามธรรมชาติบรรพบุรุษของเราจึงเลือกใช้เหล็กที่ตกลงมาจากท้องฟ้าในรูปของอุกกาบาตคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาทุกคนไปค้นหาความลับและเรื่องราวที่น่าสนใจจากสิ่งของโบราณ5อย่างที่สร้างขึ้นจากอุกกาบาตซึ่งไม่เป็นเพียงแค่ข้าวของเครื่องใช้ทั่วไปแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบันที่เราอาจจะคาดไม่ถึงมาก่อนครับและก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Toyota Fortuner ความไว้วางใจแห่งผู้นำเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง30 กันยายนนี้ครับ Toyota Fortuner Trust of the Leader 1. มีดสั้นฟาโรห์ตูตานคาเมนมีดสั้นโบราณทำจากเหล็กค้นพบในสุสานฝังศพของฟาโรห์ตูตานคาเมนแห่งอียิปต์คาดว่าถูกสร้างขึ้นในช่วง 1,350 ปีก่อนคริสตกาลหรือมีอายุประมาณ 3,300 ปี การค้นพบนี้ทำให้นักประวัติศาสตร์ทราบว่ามนุษย์เริ่มรู้จักประโยชน์ของการใช้เหล็กในการดำรงชีวิตมาตั้งแต่สมัยโบราณหลักฐานก็คือมีดสั้นเล่มนี้ที่สร้างขึ้นในช่วงยุคสมฤทธิ์การค้นพบนี้ยังได้ลบล้างสมมติฐานที่ว่าช่างฝีมือบางคนในยุคสมฤทธิ์มีความรู้ในการถลุงเหล็กจากเปลือกโลกเพื่อสร้างสมบัติให้แก่ฟาโรห์เพราะที่จริงแล้วพวกเขาน่าจะมองหาโลหะหายากต่างๆเช่นเหล็กที่มาจากอวกาศถูกพัดพามาสู่โลกโดยสะเก็ดดาวหรืออุกกาบาตที่ตกลงมาจากท้องฟ้ามีการนำมีดสั้นของฟาโรห์ตูตันคาเมนมาตรวจสอบด้วยการเอ็กซเรย์เพื่อค้นหาแหล่งที่มาของเหล็กที่ใช้พบว่ามีดสั้นเล่มนี้ทำมาจากเหล็กที่มีนิกเกิลเป็นองค์ประกอบเกือบ 11% และมีโคบอลต์ในปริมาณเล็กน้อยรวมถึงพบคลอรีนและแมงกานีสด้วยนอกจากนี้ยังพบจุดสีดำขรุขระที่บริเวณขอบและกลางใบมีดซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีที่มาจากแร่ทอยไลท์แร่หายากทางธรณีวิทยาที่มักปรากฏเป็นจุดสีดำอยู่บนอุกกาบาตรูปแบบของการจัดเรียงโครงสร้างของชั้นเหล็กหลังเย็นตัวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่พบได้จากอุกกาบาตเรียกว่า Wittmann-Steffen Pattern ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเมื่อนำเหล็กมาตัดตามแนวขวางขัดเงาและกัดด้วยกรดอ่อนๆข้อมูลเหล่านี้นำไปสู่บทสรุปที่ว่ามีดสั้นของฟาโรห์ตูตันคาเมนนั้นถูกทำขึ้นจากโลหะที่มีลักษณะเฉพาะของเหล็กนอกโลกซึ่งพบในอุกกาบาตเหล็กหลายชิ้นที่ตกลงบนโลกมาตลอดหลายพันล้านปีโดยอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกเหล่านี้น่าจะตกลงมาตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกของการกำเนิดระบบสุริยะของเรา 2. ดาบแห่งสวรรค์นักรบซามูไรและดาบโบราณนั้นมีความหมายที่มาอันลึกซึ้งและเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ดาบไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการต่อสู้แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศและจิตวิญญาณของนักรบในวัฒนธรรมญี่ปุ่นดาบคาตานะเป็นตัวแทนของความกล้าหาญความจงรักภักดีและความมุ่งมั่นของนักรบเทนเทสึหรือดาบแห่งสวรรค์เป็นดาบคาตานะของนักรบซามูไรที่ทรงพลังที่สุดทำขึ้นจากวัสดุที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นคืออุกกาบาตกิเบโอนที่พุ่งสู่ชั้นบรรยากาศโลกเมื่อ 30,000 ปีที่แล้วอุกกาบาตลูกนี้มีอายุประมาณ450ล้านปีและพบในปี 1838 ที่ประเทศนามิเบียใกล้กับหมู่บ้านกิเบโอนจากการตรวจสอบพบว่าดาบเล่มนี้ทำมาจากโลหะที่มีเหล็กนิกเกิลในสัดส่วนที่สูงไม่สามารถพบได้ทั่วไปบนโลกโครงสร้างของใบมีดจึงมีโมเลกุลที่เป็นเอกลักษณ์และด้วยคุณสมบัตินี้ทำให้ดาบแห่งสวรรค์มีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าและมีความทนทานสูงนอกจากนี้ยังสามารถรักษาความคมได้อย่างน่าอัศจรรย์ดาบแห่งสวรรค์เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับอวกาศอย่างแท้จริงดาบนี้ถูกตีขึ้นโดยช่างตีดาบชาวญี่ปุ่นที่มีความสามารถนามว่าโยชินโดโยชิวาระเขานำอุกกาบาตมาหล่อรับคมพับและตีขึ้นรูปด้วยกรรมวิธีการทำดาบแบบโบราณดั้งเดิมที่ถ่ายทอดกันในตระกูลมายาวนานกว่า10ชั่วอายุคนนอกจากทักษะระดับตำนานที่ยากจะหาใครเทียบแล้วการนำอุกกาบาตมาหลอมเป็นดาบแห่งสวรรค์ยังทำให้คาตานะเล่มนี้มีกลิ่นอายความลึกลับด้วยพลังงานของจักรวาลที่เชื่อมโยงถึงจิตวิญญาณของนักรบในสมัยโบราณ 3. หอกโบราณ
ในแหล่งโบราณคดีมอริเกนประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีการค้นพบหัวลูกศรของหอกโบราณอายุ 3,000 ปี โดยจากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์พบว่าหัวลูกศรนี้ทำจากเหล็กของอุกกาบาตและต้องเปรียบเทียบองค์ประกอบทางเคมีกับอุกกาบาต3ลูกที่ตกในยุโรปกลางก่อนจึงสรุปได้ว่าน่าจะมาจากอุกกาบาตคาลิจาวีเนื่องจากมีส่วนผสมของเหล็กที่ตรงกันคาลิจาวีพุ่งชนโลกเมื่อ 3,500 ปีก่อนซึ่งขณะนั้นโลกอยู่ในช่วงปลายยุคสำริดโดยในครั้งนั้นเป็นหนึ่งในไม่กี่เหตุการณ์อุกกาบาตตกที่พุ่งชนพื้นโลกในพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่และสร้างหลุมขนาดใหญ่ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง110 เมตรรวมถึงมีชิ้นส่วนเล็กๆเกิดขึ้นอีกหลายชิ้นหัวลูกศรของหอกโบราณอายุ 3,000 ปีนี้ทำขึ้นมาจากโลหะที่มีองค์ประกอบของนิกเกิลในปริมาณสูงรวมถึงมีโคบอลต์เจอร์มิเนียมและแกลเลียมซึ่งเป็นองค์ประกอบเฉพาะของโลหะที่ไม่ได้พบตามธรรมชาติบนโลกแต่พบได้ในอุกกาบาตเหล็กและจากการวิเคราะห์ยังพบไอโซโทปอลูมิเนียม 26ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ว่าเป็นวัตถุที่มีต้นกำเนิดจากอวกาศเผยให้เห็นว่าอุกกาบาตนี้ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศเป็นเวลานานตั้งแต่ยุคแรกๆของระบบสุริยะนักวิจัยเชื่อว่ามีการนำชิ้นส่วนอุกกาบาตที่ตกในเอสโตเนียมาซื้อขายในยุโรปกลางในช่วงยุคสำริดประมาณ800ปีก่อนคริสตกาลหรือก่อนหน้านั้นเพื่อใช้ทำเป็นอาวุธเล็กๆเช่นหัวหอกโดยมีการขนส่งผ่านเส้นทางการค้าในช่วงเวลานั้นเนื่องจากระยะทางระหว่างตำแหน่งของอุกกาบาตและตำแหน่งที่พบหัวหอกโบราณนี้ห่างกันถึง 1,600 กิโลเมตร 4. พระพุทธรูปอุกกาบาตนักวิจัยชาวเยอรมันได้เดินทางไปสำรวจประเทศทิเบตโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้บัญชาการทหารและสมาชิกผู้นำของพรรคนาซีเนื่องจากพรรคนาซีมีความเชื่อว่าต้นกำเนิดที่เป็นความลับของเผ่าพันธุ์อารยันทั้งหมดสามารถค้นพบที่มาได้ในทิเบตในระหว่างการสำรวจพวกเขาได้พบพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ได้รับการตั้งชื่อโดยนักวิจัยว่าไอรอนแมนเนื่องจากแกะสลักจากเหล็กพระพุทธรูปนี้ถือสิ่งของบางอย่างไว้ในมือด้านซ้ายที่คาดว่าน่าจะเป็นมะนาวหรือถุงเงินที่แทนความมั่งคั่งบนหน้าอกของพระพุทธรูปนี้มีการแกะสลักเครื่องหมายสวัสดิกะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มักมีความหมายเกี่ยวกับความเป็นมงคลและความเจริญรุ่งเรืองในศาสนาฮินดูและพุทธซึ่งฮิตเลอร์ยังเลือกใช้สัญลักษณ์เดียวกันนี้แทนพรรคนาซีอีกด้วยการวิเคราะห์ทางเคมีโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันเผยว่าพระพุทธรูปองค์นี้ทำมาจากอุกกาบาตเหล็กชิงก้าที่ตกใกล้ชายแดนไซบีเรียและมองโกเลียเมื่อประมาณ 15,000 ปีก่อนเนื่องจากมีส่วนผสมของโลหะในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันเรียกว่าอัฐาไซต์ซึ่งเป็นอุกกาบาตเหล็กชนิดหายากที่มีปริมาณนิกเกิลสูงโดยแม้จะมีปริมาณเพียงไม่ถึง 1% ของอุกกาบาตเหล็กทั้งหมดแต่ก็เป็นสัดส่วนที่น้อยกว่า 0.1% ของอุกกาบาตทั้งหมดที่พบบนโลกผู้เชี่ยวชาญบางคนโต้แย้งว่าพระพุทธรูปองค์นี้ไม่ได้สร้างขึ้นในทิเบตแต่สร้างขึ้นในเยอรมนีระหว่างปี 1920 ถึง 1970 นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่านี่อาจไม่ใช่พระพุทธรูปแต่เป็นรูปปั้นของกษัตริย์ในดินแดนลึกลับซัมบาลาอย่างไรก็ตามรูปปั้นไอรอนแมนถือเป็นตัวอย่างเดียวที่ทราบกันว่าเป็นรูปปั้นมนุษย์ที่แกะสลักจากอุกกาบาต 5. ลูกปัดเหล็กของชาวอียิปต์ในปี 1911 นักโบราณคดีได้ขุดค้นพบหลุมฝังศพที่มีอายุ 3,200 ปีก่อนคริสตกาลพร้อมกับเครื่องประดับอียิปต์โบราณที่มาจากนอกโลกลูกปัดเหล็กถูกนำมาร้อยเข้าด้วยกันเป็นสร้อยคอและประดับด้วยทองคำและอัญมณีอื่นๆเมื่อตรวจวิเคราะห์ทางเคมีพบว่าลูกปัดโลหะนี้มีนิกเกิลเป็นส่วนผสมอยู่ประมาณ 30% ซึ่งเป็นปริมาณที่สูงอย่างน่าประหลาดใจอย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันว่าการตรวจพบปริมาณนิกเกิลสูงนี้จำเป็นต้องเป็นเหล็กมาจากนอกโลกเท่านั้นเนื่องจากนักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่ามนุษย์อาจสามารถสร้างโลหะที่มีปริมาณนิกเกิลสูงได้เช่นกันต่อมานักวิจัยได้ทำการสแกนลูกปัดเหล็กด้วยลำแสงนิวตรอนและแกมมาซึ่งพบว่ามีปริมาณสูงของธาตุโคบอลต์ฟอสฟอรัสและเจอร์มาเนียมซึ่งธาตุเหล่านี้มีอยู่ในระดับที่จะเกิดขึ้นเฉพาะในอุกกาบาตเหล็กเท่านั้นจากผลการวิเคราะห์ดังกล่าวทำให้นักวิจัยสามารถยืนยันได้ว่าลูกปัดเหล็กนี้ทำมาจากอุกกาบาตจริงๆอีกทั้งยังถือเป็นสิ่งประดิษฐ์เหล็กที่เก่าแก่ที่สุดในโลกถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 5,000 ปีมาแล้วการค้นพบที่น่าทึ่งนี้บ่งชี้ว่าท้องฟ้ามีความสำคัญมากต่อชาวอียิปต์สิ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้าถือเป็นของขวัญจากเหล่าทวยเทพและเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่จะรับประกันได้ว่าการเดินทางหลังความตายจะราบรื่น
นอกจากนี้การค้นพบยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าทึ่งของช่างฝีมือยุคโบราณที่สามารถทำงานกับวัสดุที่ยากลำบากเช่นเหล็กจากอุกกาบาตด้วยกรรมวิธีที่ใช้เมื่อ 5,000 ปีที่แล้วความรู้เหล่านี้เป็นรากฐานที่ช่างชาวอิโบราณใช้มาเนิ่นนานและแสดงถึงประสบการณ์การทำงานของช่างที่มีทักษะสูงอย่างน่าประทับใจ